สวัสดีค่ะพบกับรายการพบหมอแรงงานรายการของกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นรายการดีๆที่นำกฎหมายแรงงานต่างๆมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะและสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราพูดถึงเรื่องของการเกษียณอายุที่มีการกำหนดไว้ว่าจะต้องเกษียณอายุเมื่ออายุเท่าไหร่นะคะแต่สัปดาห์นี้นั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเกษียณอายุที่ไม่ได้มีการกำหนดไว้ให้กับลูกจ้างเรามาฟังกันนะคะว่าลูกจ้างจะได้รับสิทธิ์อะไรกันบ้างค่ะวันนี้เรายังคงอยู่กับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานกองคุ้มครองแรงงานคุณรุ้งราวัลย์ กันทสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะผอ.สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ผอ.เนี่ยจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้กับลูกจ้างที่ฟังกันอยู่อย่างไรบ้างคะโอเคค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรานะคะได้รับคำถามเรื่องการเกษียณอายุทีนี้การเกษียณอายุนะคะของสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่านายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยได้ตกลงกันไว้ว่าจะเกษียณที่เท่าไหร่หรือในระเบียบข้อบังคับของนายจ้างได้กำหนดว่าจะให้ลูกจ้างเกษียณอายุการทำงานเมื่อไหร่ค่ะและทีนี้นะคะก็มีนายจ้างบางรายเหมือนกันนะคะไม่ได้กำหนดอะไรไว้เลยนะคะว่าจะให้เกษียณอายุเท่าไหร่ถ้าลูกจ้างนะคะมีความรู้ความสามารถทำงานได้เป็น100 ปีก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยนะคะพอหมดแรงก็เลิกไปเองแบบนี้นะคะนายจ้างก็ไม่ได้เลิกจ้างเพราะลูกจ้างหมดแรงไปเองนะคะมันก็จะไม่มีเงินช่วยเหลืออะไรเลยทีนี้นะคะกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 เนี่ยก็มีการพัฒนาการขึ้นนอกจากได้กำหนดเรื่องการเกษียณอายุการทำงานโดยการตกลงกันไว้แล้ววรรค 2ของมาตรา 118 นะคะ/1ก็กำหนดไว้ว่ากรณีที่นายจ้างลูกจ้างไม่ได้ตกลงกันไว้หรือนายจ้างไม่ได้กำหนดไว้นะคะให้ลูกจ้างนะคะน้องโบลูกจ้างนะคะซึ่งมีอายุครบ60 ปีเขามีสิทธิ์ที่จะไปขอเกษียณอายุกับนายจ้างได้พอฉันอายุครบ60 ปีปุ๊บวันนี้เป็นวันแซยิดของฉันนะฉันจะขอเกษียณอายุฉันจะหยุดแล้วฉันจะไปเลี้ยงหลานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแต่กฎหมายก็กำหนดนะให้นายจ้างเขาเตรียมตัวนิดนึงว่าคุณนะคะหรือเราต้องไปแจ้งนายจ้างว่าขอเกษียณอายุแล้วจะมีผลก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว30 วันก็คือยื่นบอกนายจ้างสมมุติว่าวันนี้นะคะเป็นวันสิ้นเดือนเรารับเงินเดือนถูกไหมดิฉันจะขอเกษียณอายุนะคะเพราะว่าจะกลับไปเลี้ยงหลานละเพราะปีนี้ดิฉันครบ60 ปีพอดีนะคะนายจ้างก็จะบอกโอเคนะคะการบอกกล่าวแบบนี้คุณต้องบอกนายจ้างล่วงหน้าเนี่ย30 วันเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะติ้งต่างว่าวันนี้เป็นวันที่1 พฤศจิกายนนับไปอีก30 วันก็คือ30นะคะ30 พฤศจิกายนอย่างเงี้ยนะคะก็จะถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่ลูกจ้างจะทำงานเมื่อพอถึงวันสุดท้ายที่ลูกจ้างทำงานปุ๊บนะคะแล้วก็กฎหมายอนุญาตให้ลูกจ้างขอเกษียณได้เมื่อกี้พี่บอกแล้วการเกษียณอายุให้ถือเป็นการเลิกจ้างเพราะฉะนั้นลูกจ้างก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของค่าชดเชยตามที่กำหนดไว้ในมาตรา118นะคะที่เราแจ้งไปแล้วว่าอัตราจะได้เท่าไหร่ทีนี้นะคะมีอีกเหมือนกันนอกจากไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้แล้วบางบริษัทเนี่ยกำหนดระยะเวลามากกว่า60คือกำหนดการเกษียณอายุว่าลูกจ้างที่มีอายุ80 ปีถึงจะทำการเกษียณอายุได้นายจ้างใส่ลงไปแบบนี้เลยน้องโบในระเบียบข้อบังคับนายจ้างทำได้ไหมคะผอ.นายจ้างเขียนมาได้นะคะแต่ลูกจ้างนะคะถ้าตัวเอง60 ปีแล้วยังแข็งแรงแล้วก็สวยเหมือนน้องโบอย่างเงี้ยฉันทำงานต่อไปได้เขาก็จะทำงานต่อไปจนถึง80 ปีพอเขาเกษียณเขาก็ได้รับค่าชดเชยแต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วฉันสวยก็จริงนะแต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะแล้วปีนี้ฉันก็60แล้วนะคะเรานะคะจะขอเกษียณอายุที่60 ปีนายจ้างจะปฏิเสธไม่ให้เกษียณอายุไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยระเบียบของฉันกำหนดไว้80เธอต้องอยู่ไปถึง80อย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นลูกจ้างเขาขอแล้วเขาก็อายุ60ก็คือครบเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนายจ้างต้องอนุญาตให้เขาเกษียณอายุแล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างด้วย
ค่ะ ในเรื่องของค่าชดเชยเนี่ยคือจะจ่ายตามอายุการทำงานใช่ไหมคะผอ.ใช่ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็ตามอย่างที่ผอ.บอกว่า80 ปีนะคะ แต่ว่ากฎหมายแล้วเนี่ย60 ปีถึงเวลาลูกจ้างทำไม่ไหวแล้วจริงๆ60ก็คือลูกจ้างสามารถขอเกษียณอายุได้เลย ถูกต้องค่ะ ต้องแจ้งล่วงหน้าภายใน30 วัน ใช่ก่อนที่ตัวเองจะหยุดการเกษียณไปอะค่ะ30 วันค่ะมันจะหยุดได้ค่ะโอเคค่ะ ต้องขอบพระคุณผอ.รุ้งราวัลย์ การทศิษย์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานกองคุ้มครองแรงงานเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มามอบสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษียณอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณอายุ โดยที่มีการบอกกล่าวล่วงหน้าไว้แล้วว่าคุณจะต้องเกษียณอายุเมื่อไหร่หรือไม่มีก็ตามนะคะ วันนี้เราได้สาระครบถ้วนจริงๆค่ะ อย่าลืมติดตามรายการพบหมอแรงงาน รายการดีๆนะคะ ที่นำสาระต่างๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีปัญหาแรงงานให้เราดูแลนะคะ รีบปรึกษาเพื่อลดเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก ด้วยความปรารถนาดีจากกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณออนรัตน์มิ่งกิ่นและคุณรุ้งราวัลย์ การทศิษย์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ